อร่อยอร่อยมากค่ะตกเนี่ยอร่อยมะระค่ะแล้วก็พริกทอดชะอมค่ะมันแซ่บค่ะพริกค่ะว้าแล้วเป็นไงแซ่บพอยังทั่วแซ่บเหลือเกินชะอมค่ะปลาร้าอร่อยทำอะไรก็อร่อยค่ะเครื่องปรุงดีทำกับข้าวไงก็อร่อยไม่เป็นก็อร่อยนี่ชะอมเส้นขนมจีนกุ้งผักบุ้งค่ะอืม